ว่าถ้ากูเลื่อนช่วยได้ปะ ยืนได้แต่ห้ามไหล ผมจะพาพี่ไปด้วยจะไปไหนเนี่ยไม่รู้ หัวเรือเลยทาย มันจะถ่ายด้วยเลย ก็เห็นปะเห็นได้เลยดูแบบนี้ของก็เอ้ยใช่